ภาพไหมเป็นฟ้าหลังฝนนะครับสวยไหมโอ้ภาพแบบนี้ก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับหรือเห็นบ่อยๆก็ไม่มีคนถ่ายให้ดูบ่อยๆเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เห็นมันสวยดีฟ้าก็เลหลังฝนยถ่ายมาให้ดูเป็นภาพหลังบ้านนะครับถ่ายที่หลังบ้านสวยมากดูสีฟ้าสีอะไรฝนตกตอนเย็นดูก็ดูดีนะสวยเหมือนในภาพยนตร์เลยเหมือนในหนังเลยอาร์มาเกดดอนเลยภาพสวยสังเกตเห็นก็เลยได้ถ่ายให้ดูเนาะ